Bonjour! J'espère que vous allez bien. ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่การออกเสียง EP 2 นะคะวันนี้เราจะมาสอนการออกเสียงตัว R R. Le son R. ค่ะไปดูกันค่ะ Le son R comme dans le mot ri ou le verbe dormir. ri Ri. ri ou dormir Oui. ค่ะสองคำนี้ก็คือเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยตัว r นะคะแล้วก็มีที่ลงท้ายด้วยนะคะก็แปลว่าข้าวแล้วก็แปลว่านอนหลับค่ะ Comment prononcer le R? Donc la pointe de la langue est en bas, le dos de la langue touche l'arrière du palais et les cordes vocales vibrent. C'est une consonne sonore. ค่ะก็คือคริสตินอธิบายว่าการออกเสียงตัว r ออกเสียงยังไงนะคะก็คือบอกว่าให้ปลายลิ้นนะคะกดลงไปด้านล่างแล้วก็ตรงด้านหลังลิ้นเนี่ยนะคะให้แตะเพดานด้านบนเพดานปากนะคะแล้วก็เวลาออกเสียงให้ออกเสียงจากคอนะคะเป็นแบบเสียงแบบเหมือนเสียงสั่นจากคอค่ะ Quand le R est au début d'une syllabe, la bouche prend la forme de la voyelle qui suit. ค่ะถ้าเกิดว่าตัว r นะคะอยู่ด้านหน้าของคำของพยางค์ที่เราออกเสียงตัว r เป็นตัวพยัญชนะด้านหน้านะคะก็ให้เราทำปากรูปทรงปากเนี่ยตามสระที่ตามหลังเขามานะคะ Donc par exemple, ri, la voyelle qui suit est I, donc la bouche prend la forme du I. Ri. ค่ะตัวอย่างเช่นคำว่า ri นะคะก็คือแปลว่าข้าวก็จะเห็นว่าสระที่ตามหลังตัว r ก็คือตัว e เราก็เลยทำปากตามสระ e ก็คือเป็น ri อย่างนี้ค่ะ Autre exemple, ra. La voyelle qui suit est le A, donc la bouche prend la forme du A. Ra. ค่ะ ค่ะคำนี้นะคะก็คือสระที่ตามหลังเนี่ยตามหลังตัว r ก็คือเป็นตัว r ดังนั้นเราก็จะทำปากเป็นแบบอย่างเงี้ยเหมือนสระ r นะคะ Quand le R est à la fin d'une syllabe, la bouche prend la forme de la voyelle qui précède. ค่ะในกรณีที่ตัว r นะคะอยู่ด้านหลังของพยางค์ที่เราออกเสียงนะคะเราก็จะทำปากให้เหมือนกับสระที่อยู่ด้านหน้านะคะ Par exemple, dormir. Donc il y a deux syllabes, dor et mir. Dor, le R est à la fin de la syllabe, la bouche prend la forme du O. Dor. Et mir, le R est aussi à la fin de la syllabe, la bouche prend la forme du I. Mir. ค่ะตัวอย่างเช่นคำว่า dormir นะคะอันนี้ก็คือเป็นคำที่เป็น2พยางค์ก็คือพยางค์แรกเนี่ยก็คือคำว่า dor ก็คือเป็นตัว o สระที่อยู่ข้างหน้าตัว r เนี่ยเป็นตัว o ก็เลยทำปากเหมือนสระ o นี่นะคะแล้วก็สังเกตว่าหลังจาก dor แล้วก็เราก็จะมีเสียงออกมาด้วยเพราะว่ามันมีตัว r ด้านหลังนะคะแล้วก็อีกพยางค์หนึ่งก็คือคำว่า mirเพราะว่าสระด้านหน้านะคะสระด้านหน้าตัว r เนี่ยเป็นตัว e ก็เลยทำปากแบบ mir เหมือนตัว e อย่างเงี้ยนะคะแต่ก็สังเกตว่าจะมีเสียงตามหลังมาเพราะว่าตัวหลังเนี่ยคือลงท้ายด้วยตัว r นะคะ Autre exemple, un coiffeur. Deux syllabes, coiffe et feur. Feur, le R est à la fin de la syllabe, la bouche prend la forme de E. Feur, feur. ค่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะแปลว่าช่างตัดผมนะคะ coiffeur แล้วก็ที่คริสตินบอกก็มี2พยางค์เหมือนกันแล้วก็ตัว r เนี่ยจะอยู่ที่พยางค์หลังก็คือ feur แล้วก็เราก็จะทำปากนะคะเป็นรูปทรงกับตัวสระที่อยู่ด้านหน้าตัว r ก็คือสระอูก็คือเสียงก็คือ feur แล้วก็มีเสียงในคอตามมาเพราะว่าลงท้ายด้วยตัว r ค่ะ Pour la fin des verbes, par exemple, pour la phrase « Je veux revoir Paul ». Le verbe revoir a deux syllabes, re et voir. Pour la syllabe re,
la bouche prend la forme de la voyelle qui suit, re. Pour la syllabe voir, la bouche prend la forme des voyelles qui précèdent, wa, voir. ค่ะก็คือต่อไปนะคะในกรณีที่ตัวแอร์อยู่ด้านหลังนะคะก็ที่คริสตินยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ก็คือฉันต้องการพบกับพอลอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือตัว verb หรือว่าคำกริยาที่ใช้เนี่ยก็คือ revoir เป็นคำที่มี2พยางค์พยางค์แรกก็คือ re ก็คือคริสตินบอกว่าเราก็จะทำปากนะคะตามตัวสระนะคะสระก็คือที่ตามหลังตัวแอร์มาก็คือตัวดังนั้นเราก็จะทำปากแบบตัวก็คือเคนะคะต่อไปก็ถ้าเกิดอีกคำหนึ่งก็คืออีกพยางค์หนึ่งก็คือ voir อันนี้ก็เหมือนกันเราก็จะทำปากตามสระที่อยู่ด้านหน้าตัวแอร์นะคะก็คือ voir แบบ oe นะคะก็จะออกเสียงเป็น voir แล้วก็มีตัวตามหลังเพราะว่าตัวแอร์เขาอยู่ด้านหลังนะคะAttention, tous les R ne se prononcent pas. Par exemple, je veux manger un gâteau. Manger s'écrit avec un R à la fin, mais il ne se prononce pas. ER se prononce E. Manger. ค่ะคริสตินก็บอกว่าให้ระวังด้วยนะคะเพราะว่าตัว R เนี่ยเราไม่ได้ต้องออกเสียงมันทุกครั้งไปตัวอย่างเช่นที่คริสตินยกตัวอย่างคือฉันต้องการกินขนมเค้กหรือว่าฉันอยากกินขนมเค้กก็คือคำว่ากินในที่นี้คือ manger เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีตัว r ด้านหลังแต่ว่าเราไม่ได้ออกเสียง r เพราะว่าตัวกับ r รวมกันเนี่ยเราจะออกเสียงเป็นตัว a ดังนั้นก็คือแค่ manger ก็คือแค่ตัว a ไม่ออกเสียงตัว r Un autre exemple. J'achète du pain chez le boulanger. À la fin, on voit ER pour boulanger. On prononce E. On ne prononce pas le R. Boulanger. Par contre, si on met la phrase au féminin, on dit j'achète du pain chez la boulangère. Et dans ce cas, on prononce le R. Le E de la fin est un E muet, mais ça, c'est une autre leçon. ค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือฉันซื้อขนมปังจากคนขายขนมปังนะคะก็คืออันนี้จะเห็นว่าคำว่าle boulanger นะคะอันนี้ก็คือแปลว่าคนขายขนมปังที่เป็นผู้ชายคราวนี้เขาก็จะลงท้ายด้วยr ดังนั้นเราก็จะไม่ออกเสียง r เราก็จะออกเสียงเป็น a แทนก็เลยกลายเป็น boulanger เห็นไหมค่ะแต่ว่าสมมุติว่าถ้าคนขายขนมปังเนี่ยเป็นผู้หญิงเราก็พูดว่าฉันซื้อขนมปังกับคนขายขนมปังที่เป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเราก็จะเปลี่ยนจาก boulanger เป็น boulangère พออันนี้เราจะเห็นว่าเราจะเปลี่ยนเราจะเติมตัวมาด้านหลังตัว r แล้วเราก็จะออกเสียงตัว r ด้วยแต่เราจะไม่ออกเสียงตัวด้านหลังคือหมายความว่าเราเติมตัวเวลาเราเติมตัวมาด้านหลังเนี่ยเราจะออกเสียงตัว r แต่ว่าเราจะไม่ออกเสียงตัวด้านหลังเป็นตัวที่ไม่ออกเสียงนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นคำบน boulanger อันนี้เราก็จะไม่ออกเสียงตัว r เราออกเป็นตัว a แทนค่ะส่วนทำไมเราถึงไม่ออกเสียงตัวด้านหลังนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในบทถัดไปอนาคตค่ะเดี๋ยวคริสตินจะมาอธิบายให้ฟังนะคะแต่วันนี้ก็ต้องขอจบวิดีโอนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถส่งข้อความหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ À bientôt!